ดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่จันทบุรีวันนี้เรามาตีเมืองจันทร์มีพี่อ้วนๆเมืองจันทร์ครับชวนมาตีเมืองจันทร์ฉายาอะไรนะสายสดเมืองจันทร์สายสดเมืองจันทร์นะคนจะอ้วนๆขาหนีบดำๆแล้วก็ชอบตีหม้อขาหนีบดำๆด้วยชอบตีหลีเจอมาแล้วใครนะที่ชอบตีหลีนะจบเลยจบกันครับวันนี้เรามากับพี่แบงค์จันทบุรีครับวันนี้เขาจะพาเราทัวร์ไปเวลาทำอาหารกินเตรียมของกันเราก็เดินเอาของไปเก็บที่เรือกันก่อนนะครับหมาอย่าออกกล้องอากาศลมก็ตึงๆนะครับช่วงเช้าให้ดูเรือที่เราจะไปกันนี่ครับหน้าอะไรเลยใช่มาแหมมึงนี่ก็ยังไปเอาฝุ่นเลยเข้าไปเฮ้ยใส่อย่างนี้เลยอ่ะแจ๋วเลยมีกุ้งเป็นด้วยสายคิมจันทบุรีนะครับใส่คิมสายคนนี้ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดายังไงครับสายคนนี้คนหูน้องเลิฟลุยน้องคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะจะพากูไปจอดนอนหลบลมก็มาไปไม่ได้แล้วก็วันเดียวอะไรแล้วก็จะเซตอุปกรณ์ก่อนนะครับเราจะมัดอุปกรณ์ก่อนที่เราจะไปกันก็จะเป็นก้อนเป็นโปรจิกสมกดด้วยลูกเป็นด้วยแล้วก็ดิ๊กเล่นๆไปเรื่อยๆส่งครับกี่เมื่อหมายบันเทิงนี่ดูนะครับว่าจะได้ตัวไหมได้เยอะขนาดไหนนะวันนี้เราส่งชิวๆทุกสิ่งดีๆที่ได้ฉันนั้นไม่รักดีจะมีประโยชน์หรือไรฮะฉันทำอะไรอ่ะเฮ้ยตัวเหรอมองไม่เห็นอ่ะทั้งที่ในใจก็รู้ว่าในวันนั้นฉันต้องทำให้เธอเป็นไร
การกองเหรอพี่ เป็นหินเป็นโขงปลาอยู่เยอะโขงปลา เขาเรียกอะไรนะศพ โขงปลาเลย ศพลูกปลา เอาไปทำเหยื่อ ดู ตกพวกปลาใหญ่ ว้าย สวยเลย อันนี้เขาเรียกอะไรอะข้างเหลืองเหรอ ปลาจุลงครับ อาปลาจุลง นี่แหละสิ่งที่เราตามหา จุลงจุลงจุลงจังจุง เฮ้ย โดนแล้ว เราก็จะส่งสักทีหาลูกปลาเหยื่อแค่ส่งได้หลายตัว มันไม่ใช่ทองอ่ะ มาเกี่ยวเข้มเกี่ยวของ กับกูเว้ย อะไรอ่ะขาจังเราจะมามันพี่เชนพี่ไม่ทันอะไรเลยโดนโอ้ยฉันลงจังเลยเฮ้ยใช้เอาโกไปให้เยอะเลย ตัวใหญ่ป่ะโอ้ตัวโคตรใหญ่อ่ะโอ้ตัวใหญ่ว่ะ ทอดให้แมว แม่งแดก เอาไปทอดให้แมว กิน2 อันเลย โลบโลบโลบ มัน ไหนวะ อ๋อ2 ตัว ได้2 ตัว เอาแล้วตัวล่างทิ้งเลย นี่เลยข้างเหลืองตัวนี้ตัวเล็กครับ ปล่อยไปใครจะเห็นล่ะนี่เราก็ย้ายหมายนะครับ นี่ก็จะเดินทางไกลหน่อยไปกองเลยตกปลาใหญ่ตุนเสบียงในท้องก่อน เห็นว่าถูกปะเห็นว่าถูกปะ รู้ถูกปะมันไม่ เรือไหม มันไปทิ้งทุนอีกแล้ว ปักหมุดหลังเรือแล้วอ่ะ มันมาถึงจันทร์แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปตามชมที่กองกัน ว่าเราจะได้ปลาใหญ่อะไรบ้างนะไป ที่ปลาเลย เดี๋ยวได้ปลาอะไรบ้างยกมาให้กองดูดิเก๋าดาน ใต้ด้วย เด็กกุ้งเต็มปากเลย แรงเว้ย กดลงมาด้วย เนี่ยก็ให้ ตัวแรกครับตัวแรกในวันนี้นะครับ โอ้โห ปล่อยแล้ว ไปสิจะมาทำไม เฮ้ยไอ้นี่ขึ้นมาหน่อยนะ อะไรเหรอ ยกตะกั่วไว้ลอยๆหน่อย ใช่ อากาศ มาแล้วเป็นคนจิกแอนซีแท้16 กรัมปลาดีด้วยอีเบาๆอีเฮ้ย ต้องไงอะคะ ตากแกยกเลย ยกขึ้นหน่อยอย่าให้มันลงน้ นิดเดียวเอง ำเจ้า นี่ค่ะ ได้ตัวขึ้นมาแล้ว
ตอนแรกตกปลาอยู่ดีพี่แบงค์นั่นแหละพาตกหมึก เส้นหมึกเลยหูใจสวยด้วยนะคะโยอิกะนะคะตัวนี้ 2.5 สีแชมพูคันที่ใช้ก็จะเป็นคันอิกะนะคะตัวนี้8 ฟุต 8 หาเรือเล่นไรนี่ นั่นก็ได้อีก เดี๋ยวเราตกต่อค่ะ หาหมึกต่อใช้สวยด้วยตัวใหญ่ด้วยแล้วอีกตัว แม่งจับยัง เหรอหมึกเยอะว่ะเราจะเอายกขึ้นติดอยู่ในวัน นี่นะคะโยที่เอ็นหนึ่งจะใช้เป็นโยอิกะนะคะตัวนี้ 2.5 นิ้วสีชมพูอุ้ยเป็นไรเดิน2 ตัวแล้วนะอันนี้เราใช้ตะกั่วถั่วด้วยถ่วง ตัวห่วงเพราะว่า ตะกั่วถ่วงแต่เมื่อกี้น้องว่าอะไรวะ ตะก่วง มันจะได้ลงเร็วๆวิธีตกของเราก็ตึ๊กแค่นี้วันยกแค่เบาๆยกแค่นี้แล้วมันก็จะมาจับเอง โอ้โห เฮ้ย ดูถ่ายดิ เฮ้ยโคตรสวย สวย เฮ้ยอย่าพึ่งนะก็ ไม่เจ็บแรง อย่าพึ่งนะ ถ่ายให้ท่านถ่ายแล้วเก็บไว้มาหายากด้วยงามเลยเหรอ สวยงามนะครับตัวนี้ เอาหมายถึงว่า สิงโต จับ ทะเล มันออกใกล้ๆตัวเลยเนี่ย หายากมาก นั่นนี่ลูก ท้ายเรือก็งัดตะหมึกครับโอ้ยนะครับใส่แล้วครับใส่ชิมครับใส่ชิมครับผมใส่ชิมแหลมจริงฮะบุรีครับ ว้ายโดนอีกแล้ว เอาไว้เนี่ยทำอะไรไม่ถูกแล้ว ทุกไม้ค่ะทุกไม้ เฮ้ยกูว่าหาถาดมาใส่หมึกก่อนดีกว่ามั้งจะเละมาเอามา6 ตัวแล้ว ว้าวเฮ้ย กระดออะไร ไซส์ก็แบบสวยๆเหมือนกันเลยอ่ะว้าว หมึกน้ำลึกจะดีอย่างนี้แหละ ใช่ เฮ้ยออกหมดยัง ไม่น้องต้องยกขึ้นออกจากน้ อ๋อเหรอน้องชอบไหมปะ ำเลยน้องเบาๆอย่าเพิ่งยกขึ้น อุ้ย เอาหม้อใส่อะไร มันไม่ดึงขึ้นเข้ามา ได้อีกตัวแล้ว ตัวที่ 3แล้วตัวที่ 3แล้วดูดิเห็นไหม กุ้งสีฟู ดำปีเลย เอาลงนี่เนาะกุ้งตอนนี้กุ้งเป็นสีดำแล้ว ใช้โยอิกะเหมือนเดิมเนี่ยไหมเห็นส่งตะกั่วไหม ทาสีเรือมันใหม่ๆสีแดงดิปล่อยน้ำอะไรกันไม่รู้หรือเปล่า ทุกไม้ทุกไม้ ติดหินด้วย ไม่เงียบกันอ่ะ ทำไมไม่สิริกันอ่ะฮะเอาเหรอแล้วกุ้งพี่จะหมดละ แจกปลาหมดแล้วอ่ะ แจกปลาแต่ไม่ได้ปลากลับมากุ้งพี่จะหมดละ โอ้นแล้วก็มาโดนตอนที่ว่าพี่บังกล้อง เหรอไอ้คนเสร็จพี่ชัยแล้วด้วย ทับสูงก่อนอย่าให้จมน้ำค่อยจับ
3 ตัว 50 บาทค่ะ มีขายนะครับ สนใจสั่งซื้อได้เลยค่ะ ขายโยให้ไต่ ไต่อุ้ยหินครับตัวที่อะไรวะ4มั้งโยอิกะค่ะ 2.5 สีชมพูหอมหมึกหอมคันที่ใช้ก็เป็นคันอิกะกับมวยอยากให้ดูไกด์เป็นสีรุ้งสวยมากเฮ้ยไกด์เป็นสีรุ้งสวยมากตกต่อเฮ้ย มาแล้วกับฟอสเอ็นหนิง เอาใครให้เอา ปลาครับปลากระป๋อง นะครับของ วันนี้เราคลิปรันคันเบ็ด12-25เลยนะครับ โอ้โหไซส์เนี้ยตึงมือ ใหญ่เลยบอกเลยโอ้โหเจอไซส์นี้ไซส์เอ้ยมึงโอ้โหโอ้ขี้ดำปีของดำเลยมึงโอ้ยใหญ่ว่ะ โอ้ยไปตกแล้วนะป่า ดูไซส์นะครับหมึกจันรีที่รักได้โทฟี่ครับปีนี้ไซส์ใหญ่มากครับ ตกจันไร ไซส์จันรีไซส์โลครับน้องหนิงหมึกพี่ใหญ่ไหมเดี๋ยว ก็ไม่ได้ถ่ายด้วยนะ อุ้ยกด อะไรไม่รู้ อะไรใหญ่เหรอว้าย โอ้ยพ้นมาสักไกลเลยแกะ นี่ได้อีกตัวแล้วมาดูตัวที่เท่าไหร่ละโยตัวเดิมเลยค่ะสีชมพูว้ายมาทีเดียวเลยดูเสื้อยังสวยอยู่เลยนะคะไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยสร้างแอคชั่นให้หน่อยนิดนึง โดนอีกแล้ว เฮ้ยไปตกแล้วป่าเฮ้ยใหญ่ ลูดหยอก มันจริงๆครับ โอ้ย ใหญ่ เฮ้ยใหญ่เหรอใช่เหรอ ใช่ ไหนอะไม่ใหญ่เฮ้ยยออีกาที่มันหมานจริงๆเลยใหญ่ด้วยเนี่ยดู ตัวนี้ตัวใหญ่ดูสิตัวใหญ่โยหมานโยอิกะค่ะเห็นไหมเราใส่ตะกั่วเพื่อให้มันลงเร็วสร้างแอคชั่นก็แค่นั้นแค่ให้มันแบบกระดิกแค่นั้นแหละดูวงกระดองดูหอม ใหญ่หนิงหน่อยครับ สวิงอันนี้ ตัวใหญ่ แต่ไม่เท่าตัวนั้นใช่ไหม พอๆกันอ่ะ เอาเหรอ
หนิงใช่ขอรูปดิ โอ้จัดไป กิม เป็นยังไงครับต้องพูดแล้วยังไงครับ ถ่ายคู่กันกูเลย เป็นยังไงครับ โอ้ไอ้เอ้ยโอ้ย รูปยังไม่ได้เลยอะเมื่อกี้ได้ตอนต้นพอดี โอ้ยสัตว์เอ้ยช่วยจานมึงยัดไปล้างใหม่หมดโอ้โหใช่น้ำเย็นได้พี่ไหน ไม่ได้เอามาแล้วก็หมู ไปแบบว่านั่งแล้วหงายตกปะ ไงตกไงตกเป็นจังไดวะ เดี๋ยวเราบอก ไงตกไม่รู้ เล็กมั้ง มือหลุดเลยโอ้ยต้มยำหม้อมาเลยไม่โดนใหญ่ดิใหญ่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 แล้วถ่ายเป็นคลิปมาเอาไปลงโคตรหายหน้าเลยเนี่ย ได้ตัวแล้วได้สวยเลย แน่แน่ ขึ้นกันว้าวตกกระจาย ไม่ต้องเอาใส่ห้องเหยื่อนะ ใส่ฝ่ามือใส่สวยๆเลยหมึกหอมจันทบุรีค่ะ เอ้ยแม่งขยัน วันนี้เรามากับไต่คิมเบอรี่ เอาหมึกไว้ไหนนะ เอาวางไว้ข้างนอกเลยวางไว้ข้างนอกเลย อ๋อโอเควางไว้โอ้เกี่ยวซะโดนไปหลายตัวแล้วถลอกนิดหน่อยดูดิเสื้อยังสวยอยู่เลยค่ะโยอิกะ 2.5 นิ้ว 2.5 ใส่ตะกั่วด้วยไปตบต่อเดี๋ยวมันหาย ไม่โปรโมทให้นะ ใช่ปัดมาดิกูปิดเบรกแน่นหมึกลูกหมึกอันเนี้ยยิงมาก็รู้แล้วเอาไปปล่อยแม่ ว้ายรีบแล้วกันไอ้นี่ ไม่ใช่ฟ้า เคยแต่ลากตกไม่ นี่เขาเรียกอะไรมาม่าใส่หมึกมาม่าบนกลางทะเล
ดิอืม หมึกสดๆจากทะเล หมึกสดๆจากทะเล เราก็ลอยกินกลางทะเล ถ่ายน้องให้หน่อย นี่ค่ะ พักกินข้าวกัน หมึกสดๆจากกลางทะเล นี่หาวัตถุดิบมาเองนะคะกุ้งไว้หมึกสดๆเลยมาม่ารสต้มยำน้ำข้นไปขอกิน ยำ ก่อ กุ้ น งด้วยนะแต่จะหมึก นี่ได้ไหม ฟิน หวานไหม มันไม่ได้กินตัวหมึกเลย กรอบลองดูเลย ก็ปล่อย แล้วหนวดมันจะหวานๆดึบๆกรอบๆอร่อย อยู่ในน้ เออ เฮ้ยแวกลั่นคากล้องเลยละมันลั่นคันนี้ไม่เปลี่ยนยา ำเดี๋ยวเรา เฮ้ยมันใช่หรอกของเลยเหนียวขนาดนั้นน่ะ เฮ้ยหมึกจับเลย ไม่รู้ละโดนอะไรครับ อ้าว ไปแล้วหมึกจริงเลย ปัตติโทหมึกจับลากมาโดนหมึกครับ เฮ้ยปลายังไม่ตายเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ละมีรอยเขี้ยวไม่ใช่เหรอ เล้งมันรักอ่ะนี่แหลมสิง ครับขยำแต่ไม่ติด โอ้โห เอาเหยื่อใหญ่ๆมาตวง ตายเลยใช่ไหม จริงนึกว่าไทยเกี่ยวใหม่แล้ว ใครทำไร ขโมยสูตร สูตรอะไร สูตรเจียวปลาครับ พี่แบงค์มือเหม็นครับ อี ไม่ใช่กู กูไม่เคย นี่ครับ สูตรการเกี่ยวปลาแล้วโอ้โหตกกระพงบ่อก็ตกเงี้ยครับ เฮ้ยว่าอะไรกินอาตะกัวเราจะปล่อยลงน้ำอ่ะ แสดงมีตัว เดี๋ยวตัวหมดเวลาพอดี เออ
คามือเลย สัตว์ตกใจหมดอ่ะ ขายหน้าเป็นคาชีอ่ะ งับเอาเลยอ่ะปักทิพย์เนาะ ก่อนยาเม็ดสุดท้ายสละให้เลยนะวันเช้าอ่ะ ก่อนที่เราจะกลับนะคะ เรามาดูคันแล้วก็โยที่หนิงใช้ในวันนี้นะคะก็ก่อนอื่นเลยสาย PE นะคะ วันนี้หนิงใช้ตกหมึกเป็น 0.8 นะคะ สายหน้า 15 ปอนด์นะคะ คันตกหมึกที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นคันตกหมึกของอีกะนะคะ ก็แต่งแหวนสวยนะคะ ตัวนี้เป็นสีม่วง คันตกหมึกของอีกะนะคะเขาจะมี2สีนะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็สีแดง ความยาวก็จะมี2ขนาดนะคะ จะมี8ฟุต6แล้วก็8ฟุต8นะคะ วันนี้ที่N1เอามาก็จะเป็น8ฟุต8นะคะ แล้วก็จะบอกว่าไกด์สีสวยมาก ไกด์เป็นสีลุ้งนะคะสีสวยมากสำหรับคันนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ จ่ายไปแบงค์พันสองแบงค์พัน2แบงค์นะคะ ได้ทอนแน่นอนค่ะทอนเยอะด้วยนะคะแล้วก็โยของอีกะนะคะจะมี3ขนาดนะคะ จะมี 2.0 แล้วก็ 2.5 แล้วก็ 3.0 นะคะ วันนี้ที่ N1 ใช้ก็จะเป็น 2.5 แล้วก็ถ่วงตะกั่วหน่อยนะคะ จะได้ลงเร็วหน่อยนะคะสำหรับโยนะคะ ก็ไม่แพงเหมือนกันนะคะ จ่ายแบงค์ร้อยได้ทอนแน่นอนนะคะ ทอนไปครึ่งของ100 บาทจะบาทเนาะ เป็นคิดตัวเองนะคะ ก็สำหรับโยนะคะในราคา50 บาทของเขานะคะ ไม่ใช่แบบงานกระโหลกกะลานะถือว่าโอเคนะคะ สีสันแล้วก็ลวดลายของเขาทำสวยมากนะคะ แล้วก็เสื้อไม่ใช่แบบว่ากัดจับไปทีนึงแล้วก็เสื้อยุ่ยอะไรนะคะ เสื้อก็ถือว่าโอเค ก็วันนี้โดนสีชมพูมั้งโดนไป3-4 ตัว โดนจับแต่ว่าเสื้อก็เป็นแบบแค่รอยเล็กๆนะคะ ก็สำหรับราคานี้ถือว่าโอเคนะคะสำหรับโยอิกะนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็อุปกรณ์ทั้งหมดของวันนี้นะคะ ก็เป็นของบริษัทบูทิเกิลนะคะ ก็